ถ้าใครปลูกต้นไม้หรือว่ามีสวนไว้ที่บ้านเวลารดน้ำต้นไม้เราก็จะใช้ฝักบัวหรือว่าใช้ที่ฉีดหัวฉีดหลายๆชนิดแต่อันนี้ก็เป็นหัวฉีดน้ำอีกชนิดหนึ่งซึ่งปรับระดับได้8ระดับตัวนี้ก็จะมีการใส่น้ำยาได้ตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบสายตรงนี้คือที่ซื้อมาใช้ก็คือเดิมทีเราใช้ตัวที่เป็นตั้งรดน้ำแบบอัตโนมัติไว้แต่ทีนี้แบตมันเสื่อมพอแบตเสื่อมปุ๊บเนี่ยเราไม่มีสำรองก็เลยซื้อตัวนี้มาสำรองใช้เพราะว่ามีการปรับระดับตัวนี้ได้ถ้าเราซื้อหัวธรรมดาเนี่ยมันก็จะปรับได้แค่อย่างเดียวก็ฉีดไปอย่างเดียวแต่นี้มีปรับระดับได้8ระดับเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการใช้ว่ามันใช้อย่างไรเขาจะปรับระดับได้8ระดับมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กตัวนี้มันก็จะมีระดับบอกตรงนี้อย่างตรงนี้เป็นฟูลเราปรับมาตรงฟูลปรับมาที่เฟรตอะไรตรงนี้นะครับมันจะเป็นฟูลนี่จะเหมือนกับเป็นสายน้ำที่ออกมาเหมือนฝักบัวตัวเฟรตตัวนี้ก็จะเป็นแบบฉีดเล็กๆแล้วก็ออกเป็นฝอยมันก็จะมี8ระดับอย่างชาวเวอร์นี่ก็เหมือนแบบออกมาเหมือนไอตัวที่เราฝักบัวอาบน้ำแล้วก็มีเซนเตอร์จะมีลูกศรบอกตรงนี้เวลาเราปรับอย่างเจ็ตตัวเนี้ยก็จะเป็นความแรงเป็นเส้นแล้วก็เราฉีดล้างพื้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะใช้ได้ดีความแรงมันก็แรงเยอะฟูลโคลนฟูลอันนี้คือฟูลคือเต็มออกมาเต็มเป็นเส้นใหญ่เต็มตัวนี้คือตรงนี้เป็นที่ปรับระดับของเวลาเราใส่น้ำยาหรือว่าใส่ปุ๋ยที่เป็นน้ำเวลาเรารดน้ำต้นไม้ตัวเนี้ยคือเราก็ใส่ตรงกระบอกตัวนี้แล้วก็หมุนใส่เข้าไปแบบนี้ตัวนี้ก็จะมีตัวบอกเป็นวอเตอร์เป็นโซฟข้างหลังนี่เป็นโซฟตัวนี้เวลาเราใช้เราก็หมุนปรับเวลาเราใช้เราก็ปรับให้มันเป็นระดับ1 2 3เล็กกลางใหญ่ตัวนี้เวลาเราปรับอย่างเงี้ยเวลาเราใช้เสียบน้ำแล้วกดเนี่ยเขาก็จะดึงน้ำยาขึ้นไปมันก็จะออกไปอย่างนี้ออกไปตามหัวที่เราปรับตัวนี้ราคาก็ไม่แพงตัวนี้ถ้าใครสนใจสินค้าก็ใต้คลิปก็มีบอกมีหลายรูปแบบให้เราเลือกเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็น้ำที่เราใช้เป็นยังไงแล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยมันจะมีตัวล็อกตัวนี้หรือว่าเราไม่อยากกดนานๆอย่างเงี้ยเราก็ล็อกคือพอเราล็อกแล้วเราก็ไม่ต้องกดใหม่น้ำมันก็ออกตามปกติถ้าเราจะหยุดเราก็กดลงมากดตัวนี้ลงมามันก็หยุดเดี๋ยวเราลองไปดูว่าวิธีการใช้อย่างไรนะครับหัวฉีดตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนการไหลของน้ำได้อย่างเช่นตรงนี้เจ็ตก็เป็นความแรงเซนเตอร์มิสชาวเวอร์ก็เหมือนฝักบัวฟรอตเฟียสแล้วก็ฟูล
แล้วก็โคลนแล้วก็เจ็ตตัวนี้จะมีปรับระดับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใส่น้ำยาหรือว่าใส่หรือปุ๋ยน้ำตัวนี้เราก็หมุนใส่เข้าไปแล้วเราก็เปิดตรงนี้เป็นเปิดตัวโซฟตัวนี้แล้วก็วอเตอร์ตัวนี้ปรับเปลี่ยนอย่างนี้เปิดให้น้ำยาขึ้นน้ำยาออกไปเวลาเปิดปิดเป็นลักษณะนี้เป็นแรงดันสูงอยู่เหมือนกัน